รู้จักร้านอาหารกุ๊กช็อปกันไหมคะ ที่เขาชอบขายสลัดเนื้อสันสเต็กหมูก้อน หรือสตูลิ้นวัว แต่มีอยู่เมนูหนึ่งนะคะ ที่ป้าป้อมคิดถึงมากๆและมันก็ทำง่ายมากๆด้วย วันนี้ครัวชั้นสูงเราจะมาทำเนื้อผัดน้ำมันหอยกันค่ะ การอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงๆก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenเนื้อผัดน้ำมันหอยก็ต้องมีเนื้อใช่ไหมคะเรามาเริ่มจากเนื้อกันเลยวันนี้ป้าป้อมเลือกเนื้อที่ซื้อจากตลาดง่ายๆเลยไม่ต้องมาเลือกเนื้อโคขุนหรือเนื้ออะไรเพราะว่ารสชาติของเนื้อผัดน้ำมันหอยจานนี้มันอยู่ที่การหมักค่ะเราจะต้องเลาะพวกพังผืดพวกเอ็นทิ้งเห็นไหมคะนี่คือพังผืดที่เห็นได้ง่ายเลาะทิ้งเลยค่ะเมื่อเราได้เนื้อที่ค่อนข้างเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาหั่นเป็นชิ้นบางหน่อยแต่เดี๋ยวนี้นะคะมีเนื้อให้เลือกมากมายที่ง่ายที่สุดเลือกเนื้อสันในค่ะเนื้อสันในเป็นเนื้อที่แน่นอนไม่ต้องเสี่ยงกับความเหนียวของมันเลยดังนั้นถ้าใช้เนื้อสันในเราสามารถที่จะหั่นให้หนาขึ้นมาหน่อยก็ได้ค่ะจะเวลากินจะได้เต็มปากเต็มคำสำหรับเนื้อในวันนี้นะคะที่ป้าป้อมเตรียมมาพอผัดได้จานใหญ่ๆเนี่ยประมาณ3ขีดเนื้อผัดน้ำมันหอยเราก็ต้องมีน้ำมันหอยสิคะน้ำมันหอยหรือในตลาดจะเรียกว่าซอสหอยนางรมนะคะเราใส่ซอสหอยนางรมหรือน้ำมันหอยของเราเนี่ยลงไปประมาณ2ช้อนกินข้าวเนื้อผัดน้ำมันหอยก็หนักน้ำมันหอยหน่อยนะคะจากนั้นนะคะเราก็ใช้ซอสปรุงรสลงไปอีก1ช้อนกินข้าวค่ะซีอิ๊วขาวอีก1ช้อนกินข้าวค่ะน้ำตาลทรายค่ะอีกแค่ประมาณครึ่งช้อนกาแฟแล้วก็พอทีนี้ป้าป้อมมีส่วนผสมใหม่ที่จะใส่ในนี้เพื่อให้เนื้อผัดน้ำมันหอยของเราเด้งฟูเหมือนที่กุ๊กช็อปเขาทำให้ป้าป้อมกินตอนเด็กๆนั่นก็คือเบกกิ้งโซดาหรือโซดาไบคาร์บอเนตที่เราใช้ทำขนมนี่แหละค่ะไม่ต้องกลัวชื่อเคมีแต่เป็นสิ่งที่รับประทานได้ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะเราใส่เบกกิ้งโซดาไปประมาณครึ่งช้อนกาแฟเราตามด้วยแป้งมันวันนี้ป้าป้อมเลือกใช้แป้งมันฮ่องกงจากนั้นที่ป้าป้อมใส่ก็คือเหล้าจีนเหล้าจีนเนี่ยถ้าใช้ช้อนกาแฟมันจางๆบางๆอย่างนี้ใช่ไหมคะใส่สัก2ช้อนแต่ถ้าเป็นช้อนตวงใช้1ช้อนชาเต็มๆได้เลยค่ะนอกจากนี้นะคะเราก็ใส่พริกไทยป่นลงไปเล็กน้อยไม่ต้องห่วงอีกแหละเติมได้ต่อไปคือซีอิ๊วดำเราใส่เพราะว่าเราต้องการสีที่เข้มข้นของเนื้อผัดน้ำมันหอยค่ะระวังนะคะซีอิ๊วดำนี่เขาดำจริงจังเพราะฉะนั้นใช้เพียงเล็กน้อยก็พอค่ะต่อไปนะคะขิงแก่ค่ะขิงแก่เนี่ยใช้2รอบตอนนี้เราใช้ในการหมักก่อน
ปอกเปลือกออกซะขิงแก่นะคะนิดเดียวค่ะไม่ต้องมากหั่นเป็นแว่นสัก 4-5 แว่นตอนใส่ลงไปแอบบีบนิดนึงเขาจะได้ออกกลิ่นจากนั้นนะคะเราก็จะเติมน้ำลงไปป้าป้อมเติมลงไปพอท่วมเท่านั้นล่ะค่ะแล้วพอให้เครื่องหมักทั้งหลายละลายและเนื้อวัวจะได้ดูดน้ำส่วนนี้เข้าไปบางส่วนเพื่อที่เนื้อเขาจะได้ฟูนุ่มสำหรับเนื้อวัวที่หมักแล้วนะคะทิ้งไว้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงนอกตู้เย็นก่อนเอามาใช้ได้แต่ป้าป้อมไม่แนะนำให้หมักข้ามคืนค่ะการหมักข้ามคืนเบกกิ้งโซดาจะทำปฏิกิริยามากเกินไปและมันเป็นการกระตุ้นให้เนื้อเสียเร็วแต่ช่วงนี้ระหว่างรอหมักเนื้อนะคะป้าป้อมจะมาเตรียมเครื่องปรุงอย่างอื่นค่ะอย่างแรกที่ป้าป้อมได้กินมาตั้งแต่เด็กนั่นก็คือเนื้อผัดน้ำมันหอยที่ใส่เห็ดฟางรู้จักกันไหมคะเด็กๆเห็ดฟางรุ่นหลังๆเนี่ยมีเห็ดให้เลือกมากมายเลยไม่ว่าจะเห็ดจากญี่ปุ่นเห็ดนางรมเห็ดโน่นนี่นั่นสมัยป้าป้อมเด็กๆมีเห็ดน้อยมากค่ะและที่คนไทยนิยมรับประทานกันก็คือเห็ดฟางเห็ดฟางจะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเพราะว่าเขาปลูกบนฟางเขาเพาะบนฟางนี่ค่ะเราปอกส่วนที่มีเศษฟางเศษดินทิ้งเมื่อได้แบบนี้แล้วผ่าครึ่งลงไปค่ะถ้าใครผ่าบนมือแบบป้าป้อมไม่ได้ใช้เขียงนะคะเดี๋ยวมีดจะบาดค่ะระวังผักสีเขียวของจานนี้ต้นหอมค่ะไม่ยากเลยล้างสะอาดตัดรากทิ้งแล้วหั่นเป็นท่อนขนาดประมาณ1.5 นิ้วอย่างสุดท้ายที่เราจะต้องเตรียมให้พร้อมก่อนผัดนั่นก็คือขิงแก่ค่ะเนื้อผัดน้ำมันหอยจานนี้นะคะกลิ่นหอมของน้ำมันจะมาจากขิงแก่ค่ะไม่ใช่กระเทียมแบบที่ใครๆใช้ผัดผักโดยทั่วไปนะคะมาหั่นเป็นแว่นใหญ่แบบนี้นะคะเห็นไหมคะเราเตรียมทุกอย่างให้พร้อมไว้ใกล้ๆมือเพราะว่าป้าป้อมเคยบอกแล้วว่าเวลาเราทำอาหารผัดเราต้องการความเร็วจะมามัวเงอะงะหาของอยู่ไม่ได้ค่ะเตรียมให้พร้อมไว้ข้างๆกระทะและเราจะลงมือผัดทีเดียวจบเทน้ำมันพืชลงในกระทะค่ะเรารอให้น้ำมันในกระทะร้อนจริงๆใส่ขิงแก่เป็นแว่นที่ป้าป้อมเตรียมไว้ไงคะป้าป้อมได้กลิ่นหอมของขิงในน้ำมันแล้วเราก็จะใส่เนื้อที่หมักไว้ลงไปถ้าสังเกตดูดีๆเห็นไหมคะว่าปริมาณของน้ำที่ป้าป้อมใส่ลงไปหายไปหมดแล้วค่ะตอนนี้นะคะป้าป้อมจะเติมน้ำลงไปแต่เพื่อไม่ให้เสียของป้าป้อมล้างชามที่หมักเนื้อนี่เลยค่ะถ้าเห็นว่าแห้งไปเติมน้ำลงไปอีกได้ค่ะลงกระทะไปแล้วนะคะมันเริ่มเดือดแล้วป้าป้อมว่าสีมันยังไม่ค่อยสวยถูกใจเราสามารถเติมซีอิ๊วดำลงไปได้ค่ะเห็นไหมคะสีเข้มขึ้นมาเล็กน้อยถูกใจป้าป้อมแล้วกลิ่นก็หอมมากด้วยและเมื่อทุกอย่างเดือดเราลองชิมว่าถูกใจเราไหมป้าป้อมขอเติมซีอิ๊วขาวอีกนิดเดียวเท่านั้นตามด้วยผักที่เราเตรียมไว้ค่ะนั่นคือเห็ดและต้นหอมผั
ผัดอีกนิดหน่อย ให้เห็ดพอสุก ต้นหอมก็จะสลดพอดี เราจะปิดท้ายด้วยพริกไทยป่นค่ะ เสร็จแล้วเนื้อผัดน้ำมันหอยรสชาติที่ป้าป้อมคุ้นเคย เรามาจัดลงจานพร้อมรับประทานกันเลยค่ะ ถึงตอนสำคัญค่ะ เนื้อวัว นุ่ม ฟู เด้ง หอมกลิ่นน้ำมันหอย ถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้ร้านกุ๊กช็อปจะหายาก แต่ป้าป้อมขอฝากร้านป้อมกุ๊กช็อปไว้ในใจด้วย ไปลองทำกินกันนะคะ เก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะ เพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ